ช่วงนั้นก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำไรทำนาแล้วก็ต้องหาสัตว์หาปลากินก็จากทำนองซอล่องน่านนี้ผมก็เลยได้เพลงอีกเพลงหนึ่งที่พูดถึงสัตว์ชนิดหนึ่งที่เคยเล่าไปช่วงต้นนั้นคือลิงนะครับก็เราอยู่ที่นั่นก็นอกจากเรื่องความรักแล้วเรื่องการทำอาหารกินก็เป็นเหตุใหญ่และบางครั้งเมื่อทำอาหารกินหลงเพลิดเพลินไปก็อาจจะทำผิดพลาดได้ก็กรณีที่ไปยิงลิงบนภูเขาแล้วมีลูกอยู่ที่หน้าอกโดยที่เราไม่เห็นมีความรู้สึกว่ามีความผิดเลยแต่งเพลงนี้เพื่อระลึกถึงพวกเขาๆนะครับลิงทะมูลเอ่ยกล้าจูนตามต้นไม้ผูกเข้าต้นหมากไห้หมากไม้ไล่ชิงคนทะมูลเอ่ยแอบซุ่มตามพุ่มไม้ตาก็จ้องมองไปปืนไฟก็ไล่ยิงถูกยิงบทเก่งมากกอดลูกน้อยกรอยใจเรือนไปเร็วจริงร้องเรียกหาว่ามารับลูกลิงแม่ถูกยิงพ่อลิงมารับปั๊มร้องเรียกหาว่ามารับลูกแม่ถูกยิงพ่อลิงมารับปักลิงทักมูลเอ่ยกระโจนตามต้นไม้ด้วยความกลัวปืนไฟจะตามไล่นิ่งหมดกิ่งไม้มองไปตามแนวพลายไปไหนแล้วแม่ลิงพี่น้องลิงนั่งนิ่งหมดกิ่งไม้มองลงไม่รินไหลไปไหนแล้วแม่ลิงร้องเรียกหาว่ามารับลูกลิงมารับปังโอ้โหแดงโอ้ยร้องเรียกหาว่ามารับลูกลิงแม่ถูกยิงพ่อลิงมารับปังลิงทักมูลเอ่ยกระโจนตามต้นมาเขาต้นหมากให้รีบไปเอาลูกลิงคนทะมูลเอ่ยแอบซุ่มตามปุ่มไม้ตาก็จ้องมองไปปืนไฟก็ไล่ยิงพอลิงเอ่ยถูกยิงหมดกิ่งไม้กอดลูกน้อยกลอยใจรีบไปเถอะลูกลิงมารับลูกลิงพ่อก็ถูกยิงลูกลิงจูรีไปโอ้ยร้องเรียกหาว่ามารับลูกลิงพ่อก็ถูกยิงลูกลิงจูรีไปกระโจนตามต้นไม้ผู้ไปตามแนวไพรไปไหนแล้วลูกลิงโอ้ยลิงทักมูลเอ่ย
ยกระโจนตัดต้นไม้ผู้ไปทำแนวไหนไหนไหนเราลูกลีขอบคุณครับบางทีก็คนเราก็ผิดพลาดได้เนาะแต่ว่าถ้าผิดไปแล้วก็คงจะต้องพูดกัน